ค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็มาเตรียมตัวSourdough Starter นะคะอันนี้ก็คือเป็นตัว Sourdough Starter นะตัวนี้นะคะซึ่งแอลก็ให้อาหารไปแล้วนะคะก็คือตัวนี้นะคะเอาตัว starter นะคะมาให้มาผสมน้ำผสมคือให้อาหารก่อนนะคะประมาณ 16-18 ชั่วโมงนะคะก่อนที่เราจะนำมาใช้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าแอลมีไม่เยอะนะคะแอลก็ต้องเอามาให้อาหารมันก่อนนะคะแล้วเราถึงเอามาใช้นะก็100 กรัมเนาะก็ใส่ลงไปเลยค่ะใส่ลงไปนะคะ100 กรัมนะคะแล้วก็น้ำนะคะที่อุณหภูมิ20 องศานะคะใส่น้ำลงไปนะคะใส่น้ำนะคะแล้วก็มีตัวอันนี้เป็นตัวน้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้งก็เกลือนะคะเกลือแล้วก็ยีสต์นะคะก็เดี๋ยวคนก่อนแล้วก็ใส่ยีสต์ลงไปนะคะยีสต์สดนะคะเอาใช้ประมาณ2 กรัมค่ะนิดเดียวนะคะเสร็จแล้วนะคะก็แป้งนะคะเป็นแป้งขนมปังนะคะแป้งขนมปังเราใช้2 แบบนะคะอันนี้แป้งอันแรกคือแป้งขนมปังขาวนะอันที่2นี่จะเป็นร็อกเก็ตมิลของเยอรมันนะคะโอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปที่เครื่องตีนะคะก็เปิดเครื่องนะคะก็ใช้ความเร็วต่ำสุดก่อนก็เดี๋ยวจะใช้เวลา7 นาทีนะคะ 7-8 นาทีนะ
ก็อันนี้ครบ7 นาทีนะคะ7 นาทีถึง8 นาทีนะเดี๋ยวเราจะยกขึ้นมาให้ดูนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเห็นไหมคะก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราตีด้วยความเร็วสูงอีกนะคะประมาณ 1-2 นาทีนะคะความเร็วเมื่อกี้เราใช้เบอร์ 1ใช่ไหมคะเดี๋ยวต่อไปเราจะใช้เป็นเบอร์ 2นะก็เราจะตั้งเวลาไปที่ประมาณ1 นาทีนะคะครบเวลาแล้วนะคะก็นี่นะคะเห็นไหมคะมันก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะซึ่งมันก็จะไม่ขาดออกจากกันนะแต่ว่านี่นะคะเดี๋ยวเราก็พักเขาไว้นะคะเดี๋ยวพักเขาไว้ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเอาทุกอย่างลงมารวมกันนะแล้วก็เดี๋ยวเราพักแป้งไว้พักโดไว้ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะก็โดนะคะก็แอลก็จะออกมาพักโดในนี้นะคะก็คือใช้มือนะคะก็จุ่มน้ำนิดนึงนะแล้วก็เอาโดออกมานะคะแล้วเราก็จะพักไว้ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะครบ1 ชั่วโมงแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราเอาโดออกมานวดคลึงสักพักหนึ่งนะคะแล้วเราก็พักอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะคะด้วยคำที่มันเป็น
นะคะ เดี๋ยวเราจะพักเขาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะแต่ทีนี้